9 บทเรียนสอนใจตัวเอง 1. จริงใจก่อนใครไม่ดีค่อยถอยออกมา 2. อย่าเอาตัวเองไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรา 3. อย่าคิดแทนคนอื่นให้ปวดหัว 4. ช่วยคนอื่นเท่าที่ช่วยไหว 5. อย่าคาดหวังความสุขจากคนอื่น 6. ถ้าคนมันใช่มันไม่ต้องฝืน 7. อย่ายัดเยียดความเป็นตัวเองให้ใครนอกจากมันจะน่าเบื่อแล้วมันยังดูไร้ค่าอีกด้วย 8. เรามีหน้าที่เกิดมาใช้ชีวิตไม่ได้มีหน้าที่เกิดมาเพื่อจะอธิบายตัวตนของเราให้กับใครได้รับรู้ และ 9 ข้อสุดท้ายทุกสุขอยู่ที่มุมมองของเราอย่าเอาชีวิตของเราไปผูกไว้กับขาของคน